วัสดีค่ะนี่คือที่นี่ไทย PBS กับดิฉันณัฐฐา โกมลวาทินค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้ผู้คนให้ความตื่นตัวกันมากนะคะกับความปลอดภัยโดยเครื่องบินหลังจากที่มีเหตุเกิดขึ้นกับสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ค่ะและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ก็คงจะไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นให้ผู้คนนะคะเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งวัย 45 ปีทั้งที่ไม่มีตั๋วโดยสารไม่มีบัตรผ่านขึ้นเครื่องฝ่าทุกด่านเพื่อไปขึ้นเครื่องบินของสายการบินนกแอร์ได้สำเร็จค่ะเรื่องนี้ทั้งผู้อำนวยการท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่และผู้บริหารของสายการบินนกแอร์ออกมายอมรับถึงความหละหลวมที่เกิดขึ้นแต่ก็คงจะยังไม่สามารถเรียกความเชื่อมั่นของผู้คนกลับมาได้ง่ายๆค่ะประตูเข้าห้องผู้โดยสารคือด่านแรกที่ผู้โดยสารทุกคนต้องผ่านเจ้าหน้าที่การท่าอากาศยานจะตรวจบัตรผ่านขึ้นเครื่องหรือ boarding pass และบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อยืนยันว่าชื่อตรงกันจึงจะให้ผ่านไปได้แต่เหตุการณ์นี้มีการชี้แจงว่าชายที่แอบขึ้นเครื่องไม่มีเอกสารแสดงแต่เดินผ่านไปอย่างรวดเร็วโดยเจ้าหน้าที่ไม่ได้ติดตามตัวอ้างว่าไม่สามารถทิ้งจุดตรวจนี้ได้แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าเหตุใดเจ้าหน้าที่จึงไม่พยายามสื่อสารโดยวิทยุสื่อสารไปที่จุดตรวจต่อไปถัดมาคือด่านเอ็กซเรย์สัมภาระและผู้โดยสารซึ่งในภาพนี้ไม่ใช่ภาพจากท่าอากาศยานหาดใหญ่แต่มีลักษณะเดียวกันด่านนี้แม้ไม่มีการตรวจ boarding pass แต่ก็เป็นอีกจุดที่มีเจ้าหน้าที่จากการท่าอากาศยานประจำอยู่หลายคนน่าจะสามารถสกัดชายคนนี้ได้หากได้รับการประสานงานจากด่านแรกอันนี้การท่าเขารับนะครับว่าไอ้พนักงานเขาตอนนั้นมันเลิกนิดนึงเพราะว่าไอ้ตรงเอ็กซเรย์เนี่ยรู้สึกอาจจะเป็นพนักงานใหม่นะครับแล้วเวลาคนเข้ามาถึงปุ๊บแล้วเนี่ยเขาบางคนรู้สึกคนนี้อยู่ดีๆก็เดินเข้าไปเลยแล้วก็คล้ายๆกับเด็กเขาก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็เลยปล่อยไปโดยที่ไม่ได้ไปบอกซูเปอร์ไวเซอร์ผู้โดยสารที่ผ่าน2ด่านแรกจะนั่งรอที่ห้องพักผู้โดยสารเพื่อเตรียมขึ้นเครื่องบินขั้นตอนหลังจากนี้จะอยู่ในความรับผิดชอบของแต่ละสายการบินเมื่อถึงเวลาเจ้าหน้าที่สายการบินจะประกาศเรียกให้ผู้โดยสารในเที่ยวบินนั้นขึ้นเครื่องทุกคนจะเข้าคิวต่อกันเช่นเดียวกับตัวอย่างในภาพนี้เพื่อรอให้เจ้าหน้าที่ตรวจ boarding pass พร้อมบัตรประชาชนอีกครั้งขั้นตอนนี้จะมีการสแกน boarding pass กับเครื่องเพื่อยืนยันเป็นไปได้อย่างไรที่ชายผู้ไม่มีบัตรผ่านขึ้นเครื่องและบัตรประจำตัวประชาชนสามารถผ่านไปได้พอเขาประกาศเรียกปุ๊บไปที่เกตเลสเกต4นะครับคนก็จะเข้าคิวกันคือเขาจะคล้ายๆกับเดินตามแล้วก็จะพอช่วงที่มีการเผลอที่กำลังสแกนกันอยู่เนี่ยสลิปเข้าไปข้างหลังเลยคือเดินไปอ้อมไปข้างหลังแล้วเข้าไปเลยโดยที่เดินแบบเฉยๆอ้อมหลังพนักงานครับพนักงานเพราะพนักงานอยู่หน้าประตูใช่ไหมหน้าเกตใช่ไหมครับแล้วเขาเดินนี่เขาจะอ้อมตัดเข้าไปข้างหลังเลยโดยที่คนพนักงานก็ยังมองข้างหน้าอยู่ก็เอาผู้โดยสารคนอื่นเพราะมาเรื่อยๆมีเยอะไงครับก็จะอ้อมไปข้างหลังแล้วก็ฟลิปเข้าไปอยู่ตรงกลางพอเข้าไปข้างในเสร็จปุ๊บเขาก็จะเลือกเลยว่าจะเข้าประตูไหนเกตไหนเพราะไอ้งวงช้างของนกแอร์ตรงนั้นพอดีเขาก็เข้าไปเลยแม้ภายหลังจะสามารถตรวจพบความผิดปกติเพราะชายคนนี้ขึ้นไปบนเครื่องบินและพยายามจะขอนั่งในตำแหน่งที่นั่งใกล้ห้องนักบินที่มีเจ้าของที่นั่งตัวจริงนั่งอยู่แต่ก็มีคำถามตามมาหากไม่บังเอิญมีเหตุการณ์ที่นั่งซ้ำซ้อนกันสายการบินจะตรวจสอบพบหรือไม่เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นอีกครั้งที่สร้างความหวาดกลัวและไม่มั่นใจในระบบรักษาความปลอดภัยของการท่าอากาศยานและสายการบินหลังจากมีบทเรียนกรณีสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ MH370 หายขณะที่สถานการณ์ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะที่จังหวัดยะลาขณะนี้ก็เกิดเหตุรุนแรงหลายจุดแม้หลังเกิดเหตุสายการบินนกแอร์จะให้ผู้โดยสารลงจากเครื่องและตรวจสัมภาระใต้เครื่องใหม่ทั้งหมดขณะที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่วันนี้เคร่งครัดมาตรการรักษาความปลอดภัยและสั่งพักงานเจ้าหน้าที่ตรวจบัตรผู้โดยสารไปแล้ว1 คนที่ปฏิบัติงานวันนั้นก็ขอให้หยุดงานตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อไปตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามันผิดพลาดหรือเล็ดลอดได้อย่างไรนะครับในเบื้องต้นได้สั่งการไปแล้วและดำเนินการแล้วโดยให้หัวหน้าชุดตรวจค้นควบคุมกำกับดูแลอย่างใกล้ชิดหลังจากนั้นเราได้เชิญประชุมผู้บริหารท่าอากาศยานหาดใหญ่พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารกองบิน56รวมถึงเจ้าหน้าที่สายการบินนกแอร์
มาเพื่อหารือตรวจสอบข้อเท็จจริงวิเคราะห์กันอีกครั้งหนึ่งว่าปัญหาที่เกิดเนี่ยมันเกิดจากอะไรล่าสุดตำรวจสถานีตำรวจภูธรคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาได้ปล่อยตัวชายคนนี้โดยให้เหตุผลว่าจากการสอบปากคำให้การวกไปวนมาจากการขยายผลทราบว่ามีประวัติเป็นผู้ป่วยโรงพยาบาลจิตเวชสงขลาราชนครินทร์ที่จริงท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ถูกพูดถึงมาตลอดนะคะเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยย้อนกลับไปเมื่อ9 ปีที่แล้วมีเหตุการณ์ที่อาคารผู้โดยสารถูกโจมตีค่ะมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บในวันนั้นด้วยทำให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ถูกมองนะคะว่าหรือว่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ก่อความไม่สงบหรือไม่เหมือนที่เคยเกิดขึ้นเมื่อ9 ปีที่แล้วค่ะกล้องวงจรปิดภายในอาคารผู้โดยสารท่าอากาศยานหาดใหญ่บันทึกภาพในค่ำวันเกิดเหตุได้ผู้ก่อเหตุลอบวางระเบิดชนิดแสวงเครื่องในกระเป๋าหน้าเคาน์เตอร์เช็คอินแหล่งระเบิดทำให้ฝ้าเพดานประตูทางเข้าออกและทรัพย์สินภายในอาคารท่าอากาศยานพังเสียหายแรงระเบิดทำให้มีผู้เสียชีวิต1 คนและมีผู้บาดเจ็บเกือบ20 คนมีทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะนอกจากนั้นเจ้าหน้าที่ยังพบระเบิดอีก2 ลูกถูกวางไว้ในอาคารสนามบินการสอบสวนคดีนี้มีพยานเห็นชายคนหนึ่งหิ้วกระเป๋าแฝงตัวปะปนกับประชาชนในท่าอากาศยานแล้ววางกระเป๋าในจุดที่เกิดเหตุซึ่งเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าผู้ก่อเหตุใช้โทรศัพท์มือถือส่งสัญญาณจุดระเบิดเหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นในวันที่3 เมษายน 2548 และน่าจะเป็นวันครบรอบ 9 ปีที่ทำให้ท่าอากาศยานหาดใหญ่ต้องถูกทบทวนอีกครั้งนะคะเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัย